พูดเรื่องอ่าเรื่องว่ามันเกี่ยวกับเป็นธรรมปาฏิโมกข์อีกนะเรื่องสันทิฏฐิโกแห่งตัวกูนะคะคำว่าสันทิฏฐิโกก็คงเคยได้ยินกันแล้วเนาะเออคำเนี้ยที่เราบทสวดมนต์เรามีกันนั่นแหละสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกเนี่ยเห็นไหมอากาลิโกไอ้สันทิฏฐิโกเนี่ยเป็นหลักสำคัญที่สุดของพุทธศาสนานะสำคัญที่สุดเลยนะสำคัญกว่าอย่างอื่นเออที่เราสวดมนต์กันนั่นแหละแล้วเราก็ไม่รู้ความหมายแล้วสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกเนี่ยอากาลิโกมันก็ท่องแบบอย่างนกแก้วนกขุนทองมันไม่ค่อยหนักแน่นในธรรมนะสวดมนต์ไปมันก็เลยมองข้ามบทสวดไปบทสวดให้มันพ้นไปประมาณนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องเอาคำนี้มาพูดกันคำในคำเนี้ยสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญิโกอะไรเนี่ยแต่คำว่าสันทิฏฐิโกสำคัญที่สุดถือว่าเป็นหลักพุทธศาสนาเลยวางหลักลงไปว่าสิ่งที่จะเชื่อถือได้ต้องเป็นสันทิฏฐิโกนะคะเรียกว่าคือสันทิฏฐิโกมันคืออะไรคือมันเห็นเองมันรู้สึกด้วยใจตัวเองมันมีเหตุผลของตัวมันเองด้วยอย่างในกาลามสูตรเขาบอกว่าถ้ายังไม่เคยอ่านมันก็ต้องไปหาอ่านก่อนใช่ไหมแล้วก็ขวนขวายแล้วก็จำไว้เป็นหลักจนตลอดชีวิตนั่นแหละกาลามสูตรนั่นแหละคือสันทิฏฐิโกนับตั้งแต่ว่าอย่าเชื่อเพราะว่าได้ยินเขาว่าหรือบอกเล่าต่อกันมาจนกระทั่งมีพระคัมภีร์พระไตรปิฎกอะไรอย่างเงี้ยนะหรือจะกระทั่งคำสอนของครูบาอาจารย์หรือใครก็ได้ที่เป็นผู้พูดเรียกว่าเราก็เชื่อถือได้แหละอะไรทำนองเนี้ยคืออย่าไปเชื่อหรือแม้กระทั่งเราไปคาดคะเนเอาอะไรเงี้ยแม้ว่ามันจะไม่ขัดกับตรรกะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้นะมันเรียกว่ามันยังไม่เป็นสันทิฏฐิโกเช่นว่าเราพูดว่าราคะโทสะโมหะเป็นกิเลสใช่ไหมเป็นไปเพื่อความทุกข์ใช่ไหมราคะโทสะโมหะเนี่ยนะคะมันเป็นไปเพื่อความทุกข์แต่มันต้องรู้จักโลภะโทสะโมหะที่เคยมีมาแล้วก็เป็นทุกข์มาแล้วจริงๆคืออย่างน้อยมันก็มองเห็นรู้ชัดว่ามันเป็นทุกข์พอจะพูดขึ้นว่าเป็นความทุกข์มันก็ไม่ต้องไปเชื่อใครไม่ต้องเชื่อเหตุผลด้วยเพราะว่ามันเคยประจักษ์แจ้งด้วยตัวเองมาแล้วอย่างนั้นนะแล้วก็เห็นคนอื่นๆทั่วๆไปนั่นแหละเขาก็กำลังมีโลภะโทสะโมหะอยู่ว่ามันมีความทุกข์ยังไงอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสันทิฏฐิโกแปลว่าเห็นเองหรือพูดชัดว่ารู้สึกอยู่ในใจเองคำว่าเห็นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเห็นด้วยตานะแต่มันหมายถึงเห็นด้วยปัญญาด้วยทิฏฐิและด้วยความรู้สึกที่มันอยู่ในใจนะคะเห็นในที่นี้นะรู้สึกเองเห็นเองเจอเองอะไรเงี้ยประจักษ์แจ้งเองนะคะดังนั้นธรรมะโดยมากแล้วที่มันไม่เป็นธรรมะเพราะว่ามันไม่เป็นสันทิฏฐิโกนะคะอย่างที่เรียนท่องกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเรียนพระไตรปิฎกเรียนพระบาลีเถรวาทมหายานหรืออะไรหรือเส้นอะไรก็ตามนั่นแหละมันยังไม่ได้เป็นธรรมะเพราะว่ามันยังไม่มีสันทิฏฐิโกนะคะจะพูดอธิบายท่องอะไรได้เจ้ยแจ้วแต่ก็ยังโกรธเก่งหงุดหงิดเก่งอันเนี้ยจะพูดธรรมะสูงสุดก็แล้วแต่เนี่ยแต่ที่พูดธรรมะได้สูงสุดก็จริงนะแต่สิ่งที่พูดมันยังไม่ใช่ธรรมะเพราะว่ายังไม่ได้ออกมาจากสันทิฏฐิโกถ้าเป็นเรื่องที่เห็นจริงแล้วแล้วพูดออกมามันก็เป็นเรื่องธรรมะเช่นเหมือนแม่ชีพูดสอนอยู่เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ธรรมะนะยังไม่ได้เป็นตัวธรรมะเว้นแต่จากว่าท่านจะเห็นจริงมันอาจจะเป็นธรรมะสำหรับแม่ชีก็ได้แต่มันยังไม่เป็นธรรมะสำหรับท่านบางคนก็ได้นะเว้นแต่ว่าท่านจะเห็นมันจริงๆเพราะว่าธรรมะต้องเป็นสันทิฏฐิโกเสมอนะคะคำนี้สำคัญ
ถ้ายังไม่เป็นยังไม่มียังไม่เป็นสันทิฏฐิโกเนี่ย มันยังไม่ใช่ธรรมะหรืออาจจะไม่บางทีอาจจะไม่ต้องพูดไม่ต้องฟังก็ได้ แต่ถ้ามันเห็นอยู่ในใจ มันก็เป็นธรรมะได้เหมือนกันฉะนั้นก็อย่าเอาแต่พูดหรือมัวแต่อ่านแล้วก็พูดนะคะมันยังมันยังไม่เข้าไปจับประจักษ์ได้ในใจอ่ะมันก็เข้ากับเขาเรียกอะไรคำโบราณก็ว่าผ้าใบลานบังพระธรรมนะคะอันนี้คำโบราณของครูบาอาจารย์โบราณก็บอกไว้นะที่พูดกันอยู่นี่แหละบังพระธรรมไม่เห็นพระธรรมขึ้นมาได้หรอกมัวแต่อ่านมัวแต่ท่องอะไรเงี้ยนะฉะนั้นอย่าเพิ่งนอนใจว่าแหมเราก็อ่านมากพูดได้ดีมากนะพูดได้เก่งด้วยนะแต่มันยังไม่ได้เป็นสันทิฏฐิโกเพราะว่ายังไม่มีธรรมะมันก็ยังไม่ใช่ธรรมะมันเป็นเพียงกระดาษเป็นคำพูดเป็นเสียงเนี่ยยังเป็นเรื่องที่คิดไปตามเหตุผลอะไรเงี้ยมันยังเชื่อตามนั้นไม่ได้ดังนั้นเราต้องมองให้เห็นว่าที่เอามาพูดนี้ก็เพื่อให้มองเห็นไอ้ความแตกต่างระหว่างไอ้สันทิฏฐิโกกับอสันทิฏฐิโกสองอย่างเนี้ยมันต่างกันนะต่างกันมากด้วยจะเป็นนักธรรมมหาปรริญญาบาลีอะไรเยอะแยะก็ยังไม่เป็นสันทิฏฐิโกจนกว่าอะไรจนกว่าจะได้ปฏิบัติแล้วก็ประจักษ์แจ้งผลของการปฏิบัติด้วยจิตใจจึงจะเป็นสันทิฏฐิโกนะคะสรุปก็คือว่าพุทธศาสนาต้องมีหลักสันทิฏฐิโกเป็นหลักสำคัญทีนี้มาว่าด้วยเรื่องที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่องสันทิฏฐิโกแห่งตัวกูนะคะไอตัวกูนี่พูดมาเยอะแล้วไอตัวกูคำเนี้ยมันอย่างว่าพูดมาไม่รู้กี่นัยยะละเยอะแยะไปหมดผมว่ามันเป็นความสำคัญมั่นหมายในตัวกูเนี่ยมันเป็นเรื่องของความยึดมั่นสำคัญมั่นหมายแต่มันก็เป็นเรื่องของพฤติของจิตมันไม่ได้เป็นตัวจริงอะไรหรอกแต่มันจริงที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีธรรมะนะเพราะมันเป็นสันทิฏฐิโกนั่นแหละเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าฉะนั้นเราต้องมองให้ลึกว่าไอ้ตัวกูเนี้ยมันอยู่ในใจตลอดเวลาคือเรารู้สึกว่ามันก็มีตัวฉันของฉันนะแล้วจะไม่ให้รู้สึกว่ามีได้ไม่ให้มีตัวฉันได้ยังไงคือตลอดเวลาเรารู้สึกว่ามันก็มีตัวเราเป็นของเราเนี่ยเราจะไม่ให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีตัวเราเนี่ยมีคนถามไม่ชีไม่จีบางทีก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะตอบยังไงมันยาวเออก็เพราะว่ามองเห็นแค่ตัวฉันของฉันอยู่ทุกที่เลยมันก็เป็นสันทิฏฐิโกสิอันนี้นะถ้าสันทิฏฐิโกที่แบบมันต้องประจักษ์แจ้งด้วยตัวเองฉันก็เห็นแต่ตัวฉันของฉันอ่ะอันนี้มันไม่ได้เป็นสันทิฏฐิโกเหรอนะแต่มันเป็นแต่ว่ามันเป็นสันทิฏฐิโกแบบตัวกูไงแบบของกูที่จะพูดวันเนี้ยมันเป็นสันทิฏฐิโกเท็จที่โกแบบมายานะคะในสมัยพุทธกาลก็มีคนถือว่าเออคนเราทุกมันก็ต้องมีพูดง่ายๆภาษาง่ายๆคือมันทุกคนมันมีตัวกูของกูแหละก็คือคำว่าฉันคิดน่ะฉะนั้นฉันก็ต้องมีอยู่สิอันนี้นะเพราะฉันคิดได้ฉันจึงมีอยู่ไงคือเราคิดเรานึกได้นั้นนะมันก็ต้องมีเหตุผลที่ว่าจะเป็นตัวเราเนี่ยพูดสั้นๆคือฉันคิดฉันมีอยู่อ้าวถ้าฉันไม่มีอยู่ฉันจะคิดได้ยังไงก็เป็นอย่างนี้นะหลังจากสมัยพุทธกาลหลังจากพระเจ้ามาแล้วเนี่ยไม่กี่ร้อยปีเนี่ยก็จะมีปรัชญาของฝรั่งไม่บอกนะว่าเป็นปรัชญาอะไรเออมันก็ต่อมามันก็กลายเป็นปรัชญาที่ดังเรื่องอีกเรื่องเกี่ยวกับฉันคิดมันก็ต้องมีฉันอยู่เนี่ยมันกลายเป็นเรียกว่าคนทั้งโลกเอาปรัชญานี้มาใช้แม้กระทั่งเมืองไทยด้วยนะแม้กระทั่งพุทธบริษัทเราด้วยก็มีก็ใช้ก็ถือหลักอย่างนี้ฉันคิดได้ฉันรู้สึกอย่างนี้ฉันรู้สึกอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นตัวฉันของฉันแล้วมันจะไม่มีตัวฉันได้ยังไงนี่นะเอออันนี้เป็นพวกเขาถือว่าเป็นพวกมีปัญญาเสรีภาพอะไรเขาคิดอย่างนี้แหละแล้วก็ต้องถามอย่างนี้เองนั้นแหละ
เออเขาไม่อาจจะเข้าใจคำว่าไม่มีตัวตนของพุทธศาสนาไปได้เลยถ้าถามอย่างนี้นะเขาไม่เข้าใจเลยเพราะรู้สึกแต่ว่ามันมีตัวตนอยู่ทุกครั้งไปตลอดเวลาด้วยนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าสันทิฏฐิโกของแต่ละคนล้วนแต่เป็นตัวกูทั้งนั้นนะคะที่บอกฉันมีอยู่ ฉันคิดอยู่มันก็ต้องมีฉันอยู่เนี่ยนะคำนี้นะมันพูดยากทำไมหรอมันพูดยากเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าถึงพุทธศาสนานะคะก็อธิบายไม่ค่อยได้แม่ชีอธิบายไม่ค่อยได้นะแม้แต่คนที่กำลังจะพูดเรื่องอนัตตาหรือสุญญตาอะไรก็ตามเนี่ยคนที่จะพูดเรื่องอนัตตาหรือสุญญตาก็เป็นสันทิฏฐิโกแห่งตัวกูนะปากก็พูดว่าไม่มีตัวกูของกูอย่างไม่ชีพูดเนี่ยต้องเป็นอนัตตาต้องเป็นสุญญตาไม่มีตัวกูของกูดังนั้นก็เป็นเรื่องยากสำหรับเรื่องยากยากที่สุดแหละมากกว่าเรื่องใดเลยที่จะพูดเกี่ยวกับอนัตตาเรื่องไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวอะไรเงี้ยมันเป็นหลักพุทธศาสนาด้วยแปลว่าคำสอนพระเจ้าเรื่องนี้ให้นึกถึงคำสอนพระเจ้าเรื่องนี้ว่ามันเป็นปัญหาที่พระเจ้าถึงขนาดท้อบอกสอนยากที่พระองค์ครั้งแรกบอกจะไม่สอนนะคะครั้งแรกนะถ้าพระดำริครั้งแรกเพราะคนทุกคนมันก็รู้สึกเป็นตัวเป็นตนอยู่เรื่อยๆเรียกว่ามันเป็นสันทิฏฐิโกของตัวตนเรื่อยไปแล้วจะสอนยังไงให้มันเกิดความรู้สึกตรงข้ามว่าไม่ใช่ตัวตนนะคะ เรื่องอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเฉพาะคนเหมือนกันเฉพาะกรณีด้วยมากกว่าที่จะพูดกับทุกคนให้มันเข้าใจมันรู้ให้ทุกคนเข้าใจมันเป็นไปไม่ได้นะอันนี้ก็ออกตัวไว้ก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องเฉพาะคนคนหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์เคยคิดค้นอะไรมามากแล้วนั่นแหละก็พูดให้เหมาะกับบุคคลนั้นก็แล้วกันเขาก็พอจะมองเห็นได้แต่ว่ามันมีอุบายของธรรมชาตินะแต่ละอุบายมันเป็นเทคนิคของธรรมชาติมันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์บัญญัตินะคือมันต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนผลมึงจะเกิดขึ้นมาประมาณนี้นะอย่างนี้เรียกว่าเทคนิคของธรรมชาติที่มนุษย์อาจจะเอามาใช้เป็นอุบายแก้ปัญหานี้ก็ได้ทีนี้อุบายที่จะเอามาแก้สันทิฏฐิโกของไอ้ตัวกูเนี่ยมันมีอยู่นะคือคนเราเนี่ยมันก็มีความรู้สึกในใจเองว่ามันมีตัวกูของกูมันจะไปเปลี่ยนจะไปอธิบายมันบังคับไม่ได้ไงอย่างที่บอกมีคนถามไม่ชีไม่รู้จะอธิบายยังไงดังนั้นในพระบาลีก็บอกว่าถ้าเป็นตัวกูมันต้องบังคับได้สิใช่ไหมในพระบาลีคำสอนพระเจ้าบอกว่าถ้ามันมีตัวกูเราต้องบังคับได้สิบังคับตามต้องการเราได้เช่นเราจะบังคับอะไรรูปเวทนาสัญญาสังขารอะไรเงี้ยให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะเราบังคับได้ไหมมันบังคับไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นต้องถือว่ามันไม่ใช่ตัวกูถ้าเป็นตัวกูต้องบังคับได้อันนี้มันบังคับไม่ได้แล้วมันจะทำให้อันเนี้ยบังคับบัญชาไม่ได้เนี่ยแล้วมีผู้ทำปฏิบัติใช้อุบายเนี่ยเข้าถึงบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วด้วยคำพูดเพียงเท่านี้แหละแต่ว่าอย่าลืมว่ามันได้เฉพาะคนเฉพาะกรณีเท่านั้นนะถ้าบอกแล้วไม่ใช่ทุกคนแต่กรณีอื่นๆมันก็เป็นไปไม่ได้ไงทีนี้อุบายอะไรที่มันจะใช้แก่ทุกที่จะใช้ได้ที่จะไปแก้ไขสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดคือไอ้สันทิฏฐิโกแห่งตัวกูเนี่ยมันก็ต้องใช้อุบายแบบทำนองว่าเผชิญหน้ากันจริงๆให้มันเป็นสันทิฏฐิโกเข้าไปอีกอย่างก็คือว่ามีความรู้สึกเป็นตัวกูที่ทีไรเนี่ยนะมันก็มีความทุกข์ทุกทีไปอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะไม่ต้องพูดเรื่องอนัตตาก็ได้แต่ให้มาตั้งข้อสังเกตหรือเผชิญหน้ากันจริงๆกับความรู้สึกว่าถ้ามันมีความรู้สึกเป็นตัวกูขึ้นมาทีไรมันก็มีความทุกข์ทุกทีไปอันนี้ท่านลองทำดูนะแต่แม่ชี้ว่ามันใช่มันจริงด้วยมีความรู้สึกมันเราลองดูอะไรที่ไม่ชอบใจก็ได้
เสพโลกโซเชียลดูว่าไม่ชอบใจเลยตัวกูมันขึ้นไหมมีโทสะเกิดขึ้นไหมแล้วก็ลองมาคิดดูว่าเรามีโทสะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความทุกข์ไหมหรือว่าตัวกูมันขึ้นทีไรมันก็เป็นความทุกข์ทุกทีอ่ะอันนี้คืออุบายนะแล้วก็ลองสร้างความคิดที่มันเป็นตัวกูขึ้นมาหรือปล่อยให้ความคิดเนี่ยเป็นตัวกูของกูขึ้นมาดูเนี่ยอย่างที่บอกอะยกตัวอย่างว่ามันเผาลนไหมมันเป็นทุกข์ทุกทีไปหรือเปล่าบางทีเราก็เผลอไปปฏิบัติอยู่เราเผลอไปลองมีความคิดเป็นตัวกูของมือลองเอ๊ะขึ้นมาเราไปอย่างนี้นี่หว่าเราก็ทำให้เรามันมีไฟเผาลนอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะคะลองดูเมื่อมันเป็นอย่างนี้มันก็จะรู้จักเราแบบถ้าเจอความทุกข์มากๆอย่างเช่นกรณีคนเจ็บป่วยเนี่ยคนเจ็บป่วยโรคหนักโรคร้ายๆคือโรคมะเร็งเนี่ยแหละมันคนอันนี้คนที่ไม่ชีรู้จักก็มีค่ะตอนนี้เขาป่วยอยู่เป็นมะเร็งที่ปอดนะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ยังไม่รู้นะอันเนี้ยแต่เขาไม่เคยปฏิบัติไงมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราเกิดเจออะไรในกรณีอย่างเงี้ยความคิดที่มันเป็นตัวกูขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้รู้จักอย่างแม่ชีเองประสบการณ์แม่ชีเองก็เคยป่วยเป็นโรคมะเร็งมาเนี่ยมันทำให้คิดได้นะมันก็รู้จักเข็ดเอื่อมละอานั่นแหละเอื่อมละอาอะไรเอื่อมละอาในชีวิตประมาณนั้นก็ได้จึงจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไอ้ตัวเราตัวฉันเนี่ยเราก็เอาสันทิฏฐิโกจริงๆเนี่ยไปแก้ไอ้สันทิฏฐิโกไอ้หลอกบัตรสันทิฏฐิโกที่เป็นมายานะคะสันทิฏฐิโกที่บอกว่ามันต้องมีตัวเราตัวเขาตัวมีต้องมีตัวฉันของฉันอะไรเงี้ยสันทิฏฐิโกแห่งตัวกูเนี่ยมันจริงสำหรับคนที่ยังโง่เขลาอยู่เรียกว่าไม่มีความเป็นพระอริยะอะไรเลยนิดเดียวก็ไม่มีนะถ้าไม่มีอะไรที่มีน้ำหนักกำลังเท่ากันนะมันแก้ไม่ได้เลยนะมันจะไปเรียกว่ามันจะไปเราจะไปแบบปักให้มันกบพลิกฝ่ามือทำไม่ได้เลยนะด้วยวิธีพูดหรือวิธีอธิบายอะไรเนี่ยไม่ได้มันต้องสร้างสันทิฏฐิโกเกี่ยวกับความทุกข์ขึ้นมาเองให้รู้ลดความทุกข์จริงๆนั่นแหละเรียกว่าความทุกข์มันทำให้เห็นธรรมนะคำที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดไว้มันจริงแล้วทุกครั้งเนี่ยที่มีไอ้ตัวกูขึ้นมาในใจเนี่ยนะก็อาศัยหลักที่ว่าการเกิดทุกข่าวเป็นทุกทีการเกิดในที่นี้หมายถึงการเกิดไอแห่งตัวกูขึ้นมาเนี่ยมันเป็นทุกทีไอตัวกูอะไรก็ไอพวกโลภะโทสะโมหะนั่นแหละไม่มีตัวกูเนี่ยถ้าไม่มีตัวกูยังถือว่ายังไม่เกิดมันจะเป็นตัวกูชนิดไหนถ้ามันมีขึ้นมาเรียกว่าเป็นการเกิดแห่งตัวเราเนี่ยแหละก็รู้สึกในผลของการเกิดเนี่ยเกิดทุกทีเป็นทุกทีตัวกูใหญ่ก็ทุกมากตัวกูเล็กก็ทุกน้อยฉะนั้นวิธีปฏิบัติก็ได้แก่การทำความซึมซาบอยู่กับเรื่องความทุกข์ที่เกิดจากตัวกูซึมซาบในที่นี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะrealize เปล่าไม่รู้นะจำได้เนี่ยที่เกิดจากตัวกูเนี่ยที่เรียกว่าทำวิปัสสนานั่นแหละแต่เราทำแบบของเราแบบวิธีธรรมชาติของเรามันเป็นอุบายเป็นวิธีแต่มันเป็นเคล็ดมันเป็นความลับด้วยนะที่จะทำให้ที่จะทำโดยวิธีแบบความทุกข์ที่มันเกิดจากตัวกูเนี้ยปรากฏแก่จิตใจอย่างชัดเจนที่สุดคือให้เราเผชิญหน้ากับความทุกข์นั่นแหละดูที่ว่าตัวกูมันขึ้นมายังไงเมื่อทำจนถึงประสบความสำเร็จในขั้นสุดท้ายนะในเรื่องอนิจจาวิราคะนิโรธาเนี่ยมันมีอยู่ในหนังสือวิปัสสนาหนังสืออานาปานสติของหลวงพ่อพุทธทาสนะอันนี้มีนะตอนนี้มันจะเป็นสันทิฏฐิโกเกี่ยวกับตัวกูเนี่ยเกี่ยวกับความดับแห่งตัวกูคือสันทิฏฐิโกเกี่ยวกับตัวกูก่อนใช่ไหมขั้นแรกนะเอาใหม่นะตัวกูก่อนแบบให้เผชิญหน้ากับไอ้ที่มันทำให้เกิดตัวกูง่ายๆเนี่ยแล้วก็สันทิฏฐิโกเกี่ยวกับความทุกข์ที่มันมาจากตัวกู
เอาเรื่องอะไรก็ได้เราไปอ่าง่ายๆเสพข่าวโซเชียลนี่แหละมันทำให้อารมณ์เราผุกพ่านได้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวกูมันขึ้นมา แล้วก็สันทิฏฐิสันทิฏฐิโกเกี่ยวกับความทุกข์ขึ้นมาอันที่สองแล้วก็สันทิฏฐิโกเกี่ยวกับความดับไปแห่งความทุกข์นั้นอันนี้มันอยู่ในสุดท้าย อยู่ในหมวดอานาปานสติด้วยนะมันเป็นหัวใจของเรื่องก็คือว่ามันมีความรู้รสแห่งความทุกข์ที่จะเกิดมาจากไอ้ตัวกูของกูนี่แหละทุกลมหายใจเข้าออกเป็นวันๆเป็นเดือนๆเนี่ยให้มันซึมซาบในรสของความทุกข์นั้น ที่มันเกิดจากตัวกูเนี่ยนับตั้งแต่กว่าเห็นความไม่เที่ยงมันเป็นความทุกข์อยู่เรื่อยๆเลยนะคะหนึ่งเราเผชิญหน้ากับมันเนี่ยเรียกว่ามันเริ่มเห็นความไม่เที่ยงแหละนะคะเรียกว่ามันเป็นความทุกข์มันไม่เที่ยงเราคาดหวังอะไรมันก็ไม่ได้เนี่ยคนเราแต่เราก็ยังบ้าที่จะอยากจะได้อะไรตามใจตัวเองอยู่เรื่อยเนี่ยแล้วธรรมชาติมันก็ไม่อำนวยให้จะเอาอย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้มันก็ไม่ได้อยู่แหละเรียกว่าเราคิดอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องตายเปล่ามันไม่มีทางที่จะได้วิธีนี้หรอกเห็นไหมเราจะเห็นความไม่เที่ยงไหมวนคิดออกมาดูคนธรรมดามันก็ไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้ดั่งใจก็โวยวายแต่ถ้าเราเข้าถึงธรรมจริงถึงบอกว่าเรื่องวิธีนี้มันใช้ได้เฉพาะคนในที่สุดมันก็ต้องกลับมาหาเรื่องไม่เอาจิตมีว่ามันเมื่อมีความทุกข์มากๆเข้าเป็นไงไม่เอาแล้วเข็ดเรียกว่ามันไม่มีใครจะเอาหรือไม่มีสิ่งใดที่จะเอาคือเรื่องไม่มีตัวกูเนี่ยมันก็มีสันทิฏฐิโกขึ้นมาอ้าวพอไม่มีตัวกูมันก็ไม่มีความทุกข์นะเรียกว่าง่ายๆคือเราลงไม่คาดหวังอะไรเนี่ยอันนี้มันก็ไม่มีตัวกูขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์นะแต่พอมันคาดหวังมันมีความทุกข์ทุกทีเลยก็มันมีตัวกูไงเพื่อตัวกูเพื่ออะไรก็แล้วแต่มันก็มีความทุกข์ทันทีและทุกทีด้วยนี่แหละสันทิฏฐิโกที่มันเกิดเป็นคู่ต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งมันเป็นตัวกูนะคะมันเป็นมายาอีกฝ่ายไม่มีตัวกูมันก็เป็นธรรมะขึ้นมามันเป็นของจริงแหละเราเรียกว่าเราต้องมีความรู้สึกให้มันซึมซาบในธรรมะจริงมันไม่ใช่จากการอ่านการจากฟังคนพูดเลยมันไม่ซึมต้องซึมซาบเรารู้รสจริงๆคือต้องเผชิญเองเออเรียกว่าเป็นทุกทีที่มีตัวกูและไม่มีทุกทีที่ไม่มีตัวกูไอสันทิฏฐิโกส่วนเนี้ยมันเกิดการต่อสู้กันมันเป็นการปฏิบัติที่เป็นตัวการปฏิบัตินี่แหละหรือเป็นตัวธรรมะอันนี้เป็นตัวธรรมะที่เป็นธรรมะไม่ใช่ธรรมะพูดหรือธรรมะหนังสือนะเรียกว่าทำสันทิฏฐิโกนะให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็มีอยู่อย่างหนักแน่นด้วยโดยวิธีซึมซาบอยู่ในความถูกต้องเข้าใจถูกต้องมีความเห็นแล้วก็เห็นจริงอย่างถูกต้อง ในข้อที่ว่าไอ้ตัวกูนั้นมันเกิดเมื่อไหร่มันก็เป็นทุกทีจนเกิดวิราคะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดวิราคะมาจากนิพพิทาก็ได้คือความเบื่อตัวกูเบื่อกิเลสอะไรเงี้ยแล้วคลายความรักในตัวกูก็คือคลายความยึดมั่นคือคลายความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูนี่คือสันทิฏฐิโกแห่งตัวกูมันเริ่มสลายลงแล้วจางลงแล้วสุดท้ายมันสลายไปเรียกว่าวิราคะนี่คือสันทิฏฐิโกฝ่ายอนัตตาไม่มีตัวกูมันเริ่มตั้งมั่นขึ้นมั่นคงขึ้นจนถึงระดับที่มันเพียงพอไอ้ตัวกูมันก็จะหายหน้าหายตาไปเลยไม่โผล่มาอีกด้วยอำนาจของความที่เราไม่ต้องการหรืออำนาจของความรู้ที่ว่ามันเป็นมายาก็ตามมันมีผลเท่ากันหรือจู่ๆจะไปพลิกฝ่ามือว่าตัวกูไม่ใช่ตัวกูนี่มันทำไม่ได้นะคะอย่างเคยยกตัวอย่างว่ามีผู้สนทนากับหลวงพ่อพุทธทาสว่ามันไม่มีตัวเรามันจะทำอะไรได้ยังไงเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ไม่พูดเยอะนะแล้วแต่ให้ท่านเชื่อไปอย่างนั้นไปก่อนฉะนั้นมันก็ต้องมีอุบายที่อยู่กับไอ้ตัวกูนี่แหละด้วยความแบบต้องอยู่กับไอ้ตัวกูที่แบบให้มันมีความเจ็บปวดรวดร้าวเรื่อยๆจนไม่ไหวสู้ไม่ไหวมันก็เบื่อที่จะอยู่แบบนี้เท่ากับให้ตัวกูมันค่อยๆหายหน้าไปเลือนลับไปมันก็ว่างจากตัวกูโดยอัตโนมัติเองแหละพูดง่ายให้ประสบการณ์มันสอน
ให้ความทุกข์มันสอน ให้มันสอนเรา ความทุกข์มันสอนเราได้ดี เจอกับมันจังๆเลยแรกๆเราก็จะไม่กล้าด้วยนะเรียกว่า ตัวกูมันให้ตัวกูมันเบื่อ มันเกิดความเบื่อหน่ายมันเอื่อมละอานะนะคะแรกมันจะมีไม่กล้าด้วยนะจนแบบมีความรู้สึกได้ว่า ไอ้ตัวกูแล้วมันก็เป็นสันทิฏฐิโกเหมือนกันนะคะ เห็นชัดๆอยู่ในใจว่าจิตมันว่างจากตัวกู ดูจิตที่มันปราศจากตัวกูเปรียบเทียบกันเรื่อยๆมันก็เกิดสันทิฏฐิโกฝ่ายเรียกว่าฝ่ายตัวกูมันขึ้นมาเต็มที่แทนใช่ไหมแล้วก็ไอสันทิฏฐิโกที่ไม่มีตัวกูมันก็ขึ้นมาอีกนะคะทีแรกมันจะมีสันทิฏฐิโกแบบตัวกูขึ้นมาก็ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความเอื่อมละอาขึ้นมา จนไม่มีตัวกูขึ้นมาเลยสองอย่างนี้มันจะอยู่พร้อมกันไม่ได้นะคือไอ้ตัวกูกับไม่มีตัวกูนะมันอยู่พร้อมกันไม่ได้ มันต้องผัดกันอยู่คนละทีนะคะเมื่อปฏิบัติมากๆเข้านะมันก็จะมั่นคงเข้มแข็งใช่ไหมมันก็เพียงพอที่จะอยู่ด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่มีตัวกูนี้เราเรียกว่าเราอาศัยอุบายเนี่ยเรียกว่าธรรมะทุกๆระบบมันเป็นอุบายอันหนึ่งใช้อุบายยังไงก็ได้ จะปฏิบัติวิปัสสนาหรือจะใช้การทำสมาธิอะไรมันเป็นอุบายหมด ที่ให้เรียกอุบายเนี่ยมันก็เป็นความลับเหมือนกันนะถ้าไม่เรียกอุบายเดี๋ยวมันจะไปยึดเรียกว่า เราไปเรียกอุบายเพราะว่า ไม่ให้เราไปยึดไอ้อุบายนั้นน่ะ ไปสำคัญมั่นหมายในตัวนั้นอีกเนี่ยเดี๋ยวสำคัญมั่นหมายในตัวธรรมะเข้าไปอีกเนี่ยธรรมะเป็นเพียงอุบายนะธรรมะทั้งหลายเป็นเพียงอุบาย แล้วอาศัยเพียงชั่วคราวเหมือนเป็นเครื่องมือแหละเสร็จเรื่องแล้วก็ไม่ต้องสนใจมันแล้วก็เรียกว่า เราดูเรื่องไอ้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเราเอามาใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะจะเป็นกรรมฐานหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราจะไปรักเครื่องมือไม่ได้นะในพุทธภาษิตบอกว่าในมัชฌิมนิกายนะเป็นคำพูดโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ถือว่าธรรมะเนี่ยเปรียบเหมือนแพข้ามฟากอุปมาดังบุรุษมาถึงริมแม่น้ำใหญ่ข้ามฟากไม่ได้แต่เขามีปัญญารวบรวมไปเอาเครื่องทุนเอาเครื่องลอยอะไรทุกชนิดแถวๆนั้นนะเช่นไม้ไผ่แหละเอามาผูกเป็นแพเข้าแล้วก็นั่งบนแพใช้ไม้ไผ่มาอะไรว่ามาถอไปอีกฟากหนึ่งเนี้ยถอข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งก็ได้ฉะนั้นแพมันจึงเป็นอุปกรณ์อันนี้อุปมาให้ฟังเป็นอุปกรณ์ชั่วขณะเราจะไปยึดไม่ได้แต่ส่วนใหญ่คนจะติดตรงนี้นะถ้าไปยึดเป็นไงมันก็ไม่ต้องขึ้นบกแล้ว มันก็ต้องไปนอนแพนั่นแหละเห็นไหมก็อยู่แค่ตรงนั้น ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วไม่มีประโยชน์อะไร นี่คือความหมายที่ว่าให้ถือธรรมานั้นเป็นเพียงอุบายที่จะทำให้สำเร็จประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เอาประโยชน์นั้นเป็นหลักนะคะ ไม่ให้ไปยึดอุบายอะไรนั้นอุบายของเรามันก็ดูความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเพราะตัวกูเนี่ยมันมีอยู่เรื่อยๆจนมันไม่อาจจะเกิดเรียกว่า ให้ดูอยู่เรื่อยๆจนมันเข็ดเอื่อมละอาเบื่อหน่ายแล้วก็มีความตัดสินใจเด็ดขาดลงไปเรียกว่าสมุจเฉทประหารในความคิดความเห็นความรู้สึกอะไรทุกอย่างมันให้มันเด็ดขาดลงไป ไม่มีความลังเลอีกต่อไป ในการที่จะมีความรู้สึกไอ้ตัวกูเนี้ยคือมันเบื่อหน่าย มันเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจนถึงที่สุดแล้วมันก็ไม่กลับมาอีกนะคะมันอย่างเรื่องนี้ที่พูดก็คือเป็นเรื่องเฉพาะคนเฉพาะกรณีด้วยนะฉะนั้นอุบายนี้มันเป็นสำเร็จประโยชน์เพียงเท่านี้แหละแล้วก็ไม่ให้ไปย้อนยึดถือตัวธรรมที่เป็นอุบายนั้นไม่ให้ยึดนะคะมันก็จะติดอยู่ที่นั่นแหละถ้าไปยึดเข้ามาแล้วมันก็กลายเป็นตัวกูขึ้นมาอีกนะถ้าไปยึดขึ้นมามันก็ไม่พ้นจากไอ้ตัวกูโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะไปยึดขึ้นมาก็เป็นตัวกูขึ้นมาอีกยึดมั่นถือมั่นฉะนั้นพุทธภาษิตไทยพุทธภาษิตที่เขาบอกว่าทำทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรานี่คำว่าทำทั้งปวงในที่เนี้ยมันหมายถึงรวมพระนิพพานด้วยนะหมายความว่าแม้แต่นิพพานก็ไม่ถือว่าเป็นของเรานิพพานเป็นของนิพพานกันแล้วกัน
เออพอมีนิพพานเป็นของเรา มีเราเป็นของนิพพาน มีนิพพานเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยไม่มันก็ไม่มีทางหลุดพ้นได้ยังไปยึดอยู่นิพพานก็ยึดไม่ได้นะคะเออฉะนั้นทำทั้งหมดที่เป็นความรู้เป็นการปฏิบัติเป็นผลของการปฏิบัติก็ดีเนี่ยล้วนแต่เป็นธรรมทั้งปวงอันใครๆยึดมันถือมันไม่ได้คืออย่าไปมีความคิดว่าเป็นเราเป็นของเราขึ้นมาดังนั้นจิตก็มีความรู้ที่ตรงข้ามคือเห็นอนัตตามาโดยทางอุบายนี่แหละคือที่เขาพร่ำสอนกันเรื่องอนัตตามันก็เหมือนสอนกันทางปากเปล่าหรือสอนทางตำราก็แล้วแต่เปรียบเหมือนเขาบอกว่าเปรียบเหมือนเอาน้ำรดเอาน้ำไปรดสากนะสากตำข้าวสากอะไรเงี้ยคือไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอกมันต้องไปชิมความทุกข์เองเลยไปดื่มไปกินกับความทุกข์ที่มันเกิดจากตัวกูนั่นแหละดูว่ามันมีรสยังไงทำอย่างนี้เรื่อยๆไปจนตลอดของวิปัสสนานั่นแหละไม่ต้องมีใครมาสอนหรอกมันสอนให้ตัวมันเองแหละมันก็รู้ด้วยตัวเองนี่คือการทำวิปัสสนาอย่างถูกต้องที่สุดคืออย่างนี้เจอด้วยตัวเองนะคะอันนี้ปฏิบัติแบบธรรมชาติด้วยการปฏิบัติตามรูปแบบมันก็ใช้ได้แต่มันต้องเจอของจริงปฏิบัติตามรูปแบบถ้าไม่เจอทุกจริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้นะมันเป็นไปตามสภาวะที่ปฏิบัติตรงนั้นทิมรสของความทุกข์ที่เกิดมาจากตัวกูอยู่เสมอเนี่ยในอดีตปัจจุบันหรือที่มันจะมาข้างหน้าเนี่ยให้ชิมรสของความทุกข์ที่มันเกิดมีสันทิฏฐิโกในความทุกข์ที่เกิดจากตัวกูเนี่ยจนมันเบื่อเอื่อมละอาเบื่อหน่ายคลายกับหนัดความว่างจากตัวกูมันก็จะมีขึ้นมาก็เลยเป็นแบบไม่มีตัวกูว่างจากตัวกูคือเป็นอนัตตาขึ้นมาให้เห็นนะคะเห็นแจ้งแทงตลอดในเรื่องอนัตตามีสันทิฏฐิโกฝ่ายอนัตตาขึ้นมาแล้วเรื่องมันก็มีเท่านี้แหละโดยใช้อุบายนะคะเป็นอุบายอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่อุบายแล้วก็บางคนก็เจอเรื่องจริงขึ้นมาก็ได้มันก็อุบายก็คืออาศัยเรื่องจริงขึ้นมาได้ฉะนั้นความทุกข์จึงเป็นครูอาจารย์ที่ดีแต่คนเรามันไม่ชอบความทุกข์ไงยกตัวอย่างเช่นเคยเห็นคนเจ็บป่วยนิดหน่อยก็ไปหาหมอเนี่ยนะครับเพราะอะไรอ่ะคนเรามันก็กลัวตายอ่ะเพราะมันเป็นชีวิตของกูไงทำไมเราลองแบบดูสัก2-3 วันดูว่ามันทุกข์ยังไงเอาโอกาสนี้ก็ได้เป็นโอกาสที่ดีนะคือโอกาสที่กำลังมีความทุกข์นี่แหละเพราะเป็นบทเรียนสำหรับศึกษาปวดหัวปวดฟันอะไรก็ตามลองชิมรสของความเจ็บปวดดูจะได้รู้ความจริงโดยแบบเกี่ยวกับธรรมชาติธรรมดาของสังขารแล้วก็มารู้โดยเฉพาะว่าเพราะว่าเราไม่อยากตายมันก็กลัวตายไงไม่อยากเจ็บไม่อยากเป็นชนิดที่เราไม่อยากเป็นมันก็ทุกข์ขึ้นมาไงมันสอนเราได้นะเราไม่อยากเจ็บอย่างนี้เลยมันก็มีความทุกข์ขึ้นมาเห็นเลยว่าความทุกข์มันขึ้นให้เราเห็นว่าเรามีความทุกข์ขึ้นแล้วก็ดูต่อไปว่าความทุกข์นี้มันต้องมาจากความเห็นที่เป็นตัวกูเสมอก็เรากลัวตายไงมันก็เลยมีความทุกข์ขึ้นมาถ้าความเจ็บไข้อย่างเรียกว่าถ้าความเจ็บไข้ที่ไม่เป็นตัวกูมันก็ไม่มีความทุกข์นะจริงนะถ้าความเจ็บไข้ที่มันไม่เกิดตัวกูมันไม่มีความทุกข์จิตใจมันก็ไม่มีความทุกข์ร้อนอะไรด้วยนะคะเจ็บปวดทางเนื้อหนังมังสาอะไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดามองเห็นเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะหกล้มขาหักเรื่องธรรมดาเกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรก็ว่าไปเกิดจากสติไม่เพียงพอก็เป็นเรื่องธรรมดาให้ดูว่ามันเป็นรสชาติยังไงเนี่ยมันจะทำให้ฉลาดไม่ใช่เจ็บปวดขึ้นมาแล้วโวยวายดิ้นรนอะไรเงี้ยไม่มีสติตังเงี้ยไม่มีประโยชน์ความทุกข์ก็ไม่ได้เป็นครูสอนอะไรได้ใช่ไหมแต่ถ้าทำอย่างที่พระเจ้าสอนมีความอดทนอดกั้นพิจารณาทุกขเวทนาโดยเห็นเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรนั่นแหละคือเป็นการชิมรสความทุกขเวทนาด้วยสติสัมปชัญญะอย่างยิ่งด้วยความเข้มแข็งด้วยขันติอย่างยิ่งด้วยสมาธิอย่างยิ่งเนี่ยเกิดสมาธิตรงนั้นด้วยมันก็รู้ธรรมมีสันทิฏฐิโกในธรรมะอันนี้เป็นอย่างนี้นะบางทีคนเราเนี่ยมัน
เจ็บป่วยนิดนึงมันก็ไม่ไหวเพราะอะไรเพราะมันเลยรับความสบายจนอ่อนแอนะสบายมากเอาก็อ่อนแอก็เลยขี้ขลาดต่อความเจ็บความตายไงไม่รับเอามาเป็นบทเรียนไงอย่างนี้มันก็ไม่ได้เจริญสติปัฏฐานไม่ได้เจริญด้วยของจริงมันก็จะเรียนแต่อ่านแต่ในหนังสือไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนี่แหละคือการไม่มีสันทิฏฐิโกอันแท้จริงในตัวธรรมะโดยเฉพาะอนัตตาและอนัตตาแล้วเนี่ย อ่านแต่หนังสือเนี่ย ไม่เห็นหรอกยังไกลมากเออแม้แต่ตัวความทุกข์ก็ไม่รู้จักด้วยนะแล้วจะไปรู้อนัตตาได้ยังไงอ่านอย่างเดียวไม่เคยปฏิบัติเป็นผู้ไม่ต้อนรับเอาธรรมชาติเหล่านี้มาเป็นบทเรียนก็มีทางจะมีสันทิฏฐิโกได้เลยฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าสันทิฏฐิโกเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเป็นหัวใจของทั้งหมดเนี่ยนะมันก็ต้องยินดีรับสิ่งที่จะทำให้เรามีสันทิฏฐิโกโดยเฉพาะความทุกข์มาทุกข่าวก็ต้องต้อนรับดูว่ามันมาจากตัวกูอีกแล้วเกิดตัวกูทุกทีเป็นทุกทีเลยนะให้มันสอนเราแบบนี้ถ้าความทุกข์มีมาก็เอาไว้สำหรับให้ดูว่ามันมาจากตัวกูยังไงทุกทียังไงเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นก็หัดรับเอามาดูว่ามันเป็นตัวกูของกูเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้มันเป็นตัวกูของกูดูบ้างเราอย่าไปยอมแพ้อุปมาเหมือนกามันเห็นธนูมันถึงจะบินไงกานะอันนี้เป็นอุปมาคำโบราณอีกไม่ใช่ยังไม่ทันเห็นธนูบินไปแล้วถ้าเราอยากจะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆก็ต้องทำอย่างที่ว่าคือสร้างสันทิฏฐิโกในธรรมะในความจริงในของจริงขึ้นมาให้ได้คือเรื่องอนัตตาพูดง่ายๆก็คือความไม่ประมาทความประมาทมันเสียหายหมดนะทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกเขาก็ไม่มีใครชอบทางธรรมก็มีกิเลสโดยเฉพาะไอ้เรื่องยกหูชูหางมันเป็นเรื่องตัวกูของกูทั้งนั้นเลยโลกเราทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้เรื่องตัวกูของกูมันรู้ได้ง่ายมันเป็นสันทิฏฐิโกยิ่งกว่าสิ่งใดนะจะพูดจะทำจะคิดอะไรเนี่ยมันรู้ได้ดีทีเดียวว่ามันมีการยกหูชูหางอยู่ในจิตวิญญาณไหมรู้ได้ดีไม่มีใครบอกด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาทคือพูดง่ายไม่อยากรู้ไม่อยากมองบางทีรู้แล้วแต่ก็มองข้ามไปอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่มีฮิริโอตปะบางคนโทษโชคชะตาโทษไม่มีบุญบารมีปฏิบัติทำไม่สำเร็จปฏิบัติยากเกินไปหรือวิสัยที่จะทำได้แต่ไม่โทษตัวเองนะเรียกว่าเอาผิดเอาบาปไปให้ธรรมะไปกันใหญ่อันนี้เคยยกตัวอย่างแล้วที่แม่ชีเคยไปปฏิบัติที่ประเทศพม่าก็มีคนไทยไปปฏิบัติเยอะแหละเขาไปได้3 วันก็ลากลับพระอาจารย์ท่านไม่อยากให้กลับแล้วท่านถามว่าจะกลับทำไมเขาก็ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยคือมันยากไปมันเหลือวิสัยมันไม่ใช่จริตมันเขาไม่เข้ากับจริตเขาคือก็อ้างไปอย่างนี้เนี่ยนะพระอาจารย์ท่านย้อนถามว่าธรรมะพระเจ้าไม่ถูกกับจริตท่านเหรอนะอันเด็กไม่รู้เขาจะเข้าใจป่ะนะแต่แม่ชีฟังแล้วสะดุ้งเหมือนกันฉะนั้นเราก็ต้องลดความเป็นเรียกว่าความเป็นอัตภานในเรื่องที่ไปโทษคนนู้นคนนี้ต้องลดลงไปจนไม่มีจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทมันจึงจะแบบมีผลกระเทือนไปถึงไอ้เรียกว่ากระเทือนไปถึงสันหลังของไอ้ตัวกูของกูน่ะมันจะค่อยๆเบาบางซาลงไปคุณธรรมอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการถ่อมตัวเป็นคุณธรรมที่สำคัญนะสำคัญมากด้วยนะคะคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีตรงนี้เห็นว่าเป็นคุณธรรมเล็กๆน้อยๆแบบเด็กๆไปงั้นความจริงแล้วเรื่องถ่อมตัวเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะมันเป็นชนวนที่ไม่ใช่เรื่องเล็กนี่ว่าจุดทั้งต้นไม่ดีแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ไหมฉะนั้นถ่อมตัวไว้ก่อนแหละดีพูดง่ายยอมแพ้ไว้ก่อนเราไม่ยกหูชูหางซึ่งมันเป็นไม่หนามาปกคลุมเนี่ยซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีด้วยแก้ง่ายๆด้วยการถ่อมตัว
ทำให้เกิดโอกาสที่จะรับฟังหรือพิจารณาหรือไม่ประมาทแล้วจะได้ปฏิบัติต่อไปอย่างเยือกเย็นสุขุมหนักแน่นไม่ฟุ้งซ่านสันทิติโกเป็นมันก็จะเกิดง่ายเพราะเหตุนี้เพราะสันทิติโกมันต้องการความละเอียดสุขุมอย่างยิ่งนะเป็นพื้นฐานนะคะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ความสงบเสงี่ยมเจียมตัวเป็นพื้นฐานเนี่ยมันให้โอกาสสันทิติโกที่จะเกิดในฝ่ายที่เป็นตรงข้ามคือฝ่ายไม่มีตัวกูส่วนฝ่ายที่มันพุกพ่านมันยกหูชูหางเป็นสันทิติโกฝ่ายตัวกูฝ่ายกิเลสมันเป็นมายาทั้งนั้นแหละเราต้องไม่ให้โอกาสมันคอยกีดกันคอยหลบหลีกเรามาให้โอกาสไอ้ฝ่ายที่เป็นความสงบแล้วมีความสันทิติโกจริงคือรู้สึกอยู่จริงว่าอะไรเป็นอะไรเท่านี้มันก็จะไปสู่จุดหมายที่ถูกต้องคือเดินไปได้อย่างถูกต้องความสันทิติโกเนี่ยความเป็นสันทิติโกเนี่ยมันจะเจริญงอกงามก้าวหน้าไปตามลำดับนะคะก็สรุปความว่าขั้นลำดับปฏิบัติก็คือว่าหนึ่งดูสันทิติโกว่ามันมีตัวกูเต็มเปี่ยมอยู่เรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าขยันดูถ้าปฏิบัติเอาจริงๆนะสันทิติโกดูไอ้ตัวกูพูดง่ายว่าดูกิเลสตัวเราไปเจออะไรที่มันจะทำให้เราเกิดกิเลสโทสะและกันง่ายดีเรื่องนี้มันทำให้เราโมโหไหมอะไรไหมดูในตัวกูมันเกิดขึ้นเห็นไหมอันนี้เป็นสันทิติโกมันมีตัวกูขึ้นมาแล้วอันลำดับที่สองคือดูสันทิติโกในความทุกข์ที่มันเกิดจากตัวกูเรียกว่าเกิดทุกครั้งก็มีตัวกูเนี่ยเรียกว่ามีมันเรียกว่าเราเดินมาถูกทางแหละเราดูไอ้โทสะที่มันเกิดเราไปดูเรื่องอะไรที่มันทำให้เราโมโหเนี่ยใช่ไหมโมโหอยู่เนี่ยแล้วก็ดูความทุกข์ที่มันเกิดเนี่ยโมโหแล้วมันมีความทุกข์ไหมมันมีการเผาลนร้อนลนอะไรไหมเนี่ยนะลำดับที่สองนะขั้นสองต่อไปขั้นตอนที่สามคือดูความไม่มีทุกข์เมื่อไม่มีตัวกูมันสร้างสันทิติโกขึ้นมาให้ได้แล้วควบคุมไว้ให้ดีอันนี้ข้อที่สามนะเรียกว่ามาดูไอ้ตัวกูเนี่ยมันมีความทุกข์ยังไงเราก็ดูไปพิจารณาไปพอมันไม่มีขึ้นมามันก็สร้างสันทิติโกมาได้แล้วก็ควบคุมตรงนี้ไว้ให้ดีต่อไปลำดับที่สี่ก็คือจนกระทั่งสันทิติโกเนี่ยมันเกิดความเบื่อตัวกูของกูไปแหละเรียกว่าทำตรงนี้ได้มันต้องมีสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะที่ดีเลยอันที่ห้าคือมันมีความเบื่อเมื่อมีความเบื่อเอื่อมละอาในตัวกูแรงขึ้นทุกครั้งหายใจเข้าออกทับกรรมฐานไปด้วยเนี่ยมันก็จะได้สันทิติโกอันสุดท้ายเป็นสันทิติโกในสันติในนิพพานในความดับทุกข์ในนิโรธดับทุกข์สิ้นเชิงไปเลยห้าขั้นตอนเนี่ยถามว่าง่ายมันไม่ง่ายหรอกนะคะที่จะทำขึ้นมาใช้เวลาให้เราปฏิบัติต่อไปว่าพอมันเบื่อมันเอื่อมละอาหรือยังถ้ามันละอาก็ดูความละอาเนี่ยให้มันหนักแน่นมันก็จะน้อมไปในทางดับทุกข์น้อมในนิพพานน้อมในสันติแล้วก็จะมีสันทิติโกในการชิมรสของสันติแล้วแต่ว่าจะปฏิบัติในระดับไหนนะเราต้องรักษามันอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วต้องขยับให้มันสูงขึ้นทุกวันทุกเดือนทุกเป็นปีเป็นเดือนเป็นปีอะไรก็แล้วแต่ต้องทนทำอยู่อย่างนั้นให้ได้มันก็จะสำเร็จรวมความแล้วเรียกว่าเราต้องรักธรรมะรักธรรมโดยวิธีนี้แหละอย่าไปมีอะไรที่มันเป็นตรงข้ามให้ทุกอย่างมันมีลักษณะความว่างหรือความสงบให้มากๆเข้าไว้เพื่อจะได้เป็นเครื่องชักจูงหน่วงเหนี่ยวจิตให้เห็นให้หันไปทางที่อยู่ในให้อยู่ทางนั้นเราอาจจะไปเอาอุบายที่ว่าไปอยู่ในที่ธรรมชาติก็ได้มันก็เป็นอุบายอย่างในป่าในเขาอะไรก็ได้ก็เพื่อประโยชน์นี้เพราะธรรมชาติป่าเขาลำเนาภัยมันเป็นภาพแห่งความว่างความสงบความเยือกเย็นที่ดูได้ง่ายเพื่อผลตรงนี้นะคะไม่ใช่อยู่ป่าแล้วจิตใจกับอยากจะมาอยู่สู่ความวุ่นวายอันนี้เรียกว่าไม่ได้เหมือนเรียกว่าไม่มีสัจจะไม่ซื่อตรงต่อตัวเองมันก็มากเกินไปนะสุดท้ายนี้ก็สรุปความได้ว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องไอ้ธรรมปฏิโมกข์ในหัวข้อที่ว่าสันทิติโกแห่งตัวกูปรากฏชัดเจนในจิตใจของทุกคนอย่างเหนียวแน่นนะ
ดีกว่าจนยากที่จะถอน มันต้องใช้อุบายใช้เคล็ดลับโดยการเข้าไปดูความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นทุกทีที่มีตัวกูเนี่ยนั่นแหละเนี่ยไม่ทันไรมันก็จะเบื่อขี้หน้ามันนะเบื่อความทุกข์มันจะค่อยๆดีก็เท่านี้แหละ มันก็กลายเป็นสันทิฏฐิโกฝ่ายพระธรรมขึ้นมา สวักขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกที่เราสวดกันนั่นแหละก็จะมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยนะคะถ้าเราปฏิบัติตรงนี้ได้บทสวดนี้ก็อย่าให้มันเป็นหมันนะขอให้มันกลายเป็นสันทิฏฐิโกจริงขึ้นมาเรื่องกระบฏปัญหาวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะสันทิแห่งตัวกูและสันทิแห่งไม่มีตัวกูนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานเป็นความว่างอย่างยิ่งเอวังก็มีด้วยประการราชนีค่ะสาธุค่ะมีใครอยากถามอะไรไหมคะคืนนี้ภาคปฏิบัติเจอกันอีกนะคะมีใครอยากถามไหมยังมีเวลาเหลืออยู่อีก5 นาทีนี้เข้าใจความว่าสันทิฏฐิโกกันแล้วใช่ไหมแต่ก่อนสวดกันไม่เข้าใจหรือว่าแต่ท่านเลยแม่ชีแรกๆสวดก็ไม่เข้าใจหรอกก็สวดมันปนไปอย่างที่บรรยายไปเนี่ยแหละครูบาอาจารย์ท่านอะรู้หมดว่าอะไรเป็นยังไงเนาะท่านก็มันก็เกิดจากว่าท่านผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วก็รู้สวดไปงั้นแหละสันทิฏฐิโกนะคะสันทิฏฐิโกจึงเป็นธรรมที่สำคัญที่สุดในพุทธศาสนามันหมายถึงการปฏิบัตินั่นแหละให้เข้าถึงจิตใจเราเองโดยตรงไม่ใช่เจอจากการอ่านการเรียนการท่องการจำการฟังจากผู้อื่นฟังจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหละมันก็ยังไม่ใช่สันทิฏฐิโกมันต้องเกิดจากจิตที่มันเข้าถึงจากการปฏิบัติมีใครจะถามไหมคะมีไหมคะคืนนี้คุณพจน์คะ